ลายๆคนชอบถามพี่ว่าทำไมพี่ว่าต้องทำหน้าอกด้วยแบบไปผ่าให้มันเล็กลงทำไมเดี๋ยววันนี้พี่ว่าจะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์การผ่าลดไซส์หน้าอกของพี่ว่าให้ฟังกันเดิมทีแล้วเราเป็นคนหน้าอกไซส์ใหญ่อยู่แล้วก่อนผ่าก็จะไซส์ประมาณแบบ Double D หรือว่าถ้าเกิดเป็นแบรนด์ไทยก็คือจะเป็นไซส์ E นั่นเองเวลาไปเลือกซื้อเสื้อในมันก็จะแพงมากเลยแล้วมันก็จะหายากมากคือพี่ว่าต้องซื้อแบรนด์เมืองนอกตลอดพี่ว่าก็จะซื้อแต่ของ Marks and Spencer ก็จะตกตัวละประมาณ 2-3,000 บาททีเดียวมันก็แพงมากๆเลยเวลาไปซื้อเสื้อผ้าพี่มาจะมีปัญหากับไซส์เสื้อตลอดคือมันจะรูดขึ้นมาไม่ได้เพราะว่ามันติดหน้าอกแล้วก็เวลาใส่เสื้อยืดมันก็จะดูโปทำให้เราไม่มั่นใจแล้วเราชอบเล่นกีฬามากด้วยแต่ด้วยความว่าหน้าอกใหญ่เวลาวิ่งหรือว่าเล่นกีฬาที่มันกระโดดเยอะๆมันก็จะเจ็บหน้าอกที่ใหญ่ของเรากลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่มั่นใจที่สุดพี่มาก็เลยตัดสินใจไปขอแม่ผ่าหน้าอกออกอย่างแรกเลยคือขั้นตอนการทำนั่นเองทุกคนน่าจะสงสัยว่ามันทำยังไงวะปกติเขาผ่าเอาเข้ากันคนนี้อยากจะเอาออกนะคะจริงๆแล้วการผ่าหน้าอกมันค่อนข้างมีหลายขั้นตอนทีเดียวมันแล้วแต่ว่าแต่ละคนหน้าอกขนาดไหนอะแต่ว่าของเราอะมันค่อนข้างใหญ่ถูกปะตอนเราผ่ามันจะใช้วิธีแบบผ่าเป็นสมอเรือก็คือคุณหมอจะกรีดตรงรอบๆหัวนมนะคะแล้วก็ผ่าลงมาเป็นเส้นตรงๆแล้วก็กรีดข้างล่างเป็นเหมือนครึ่งวงกลมทีนี้เขาก็จะเอาในส่วนที่เราไม่ต้องการเช่นไขมันหรือเนื้ออะไรก็ว่าไปออกจากตรงหน้าอกเราเสร็จปุ๊บเขาก็คือตัดหนังที่ไม่ต้องการออกอะแบบเป็นสามเหลี่ยมอะไรเงี้ยแล้วก็เสร็จปุ๊บก็คือแบบรวบทุกอย่างมาด้วยกันแล้วก็เย็บลงมาเพราะฉะนั้นเราก็จะมีแผลตั้งแต่รอบหัวนมลงมาเป็นรูปสมอเรือพี่มาทำที่ไหนพี่มาทำที่คลินิกชื่อ PAI นะคะกับคุณหมอปรีชาอันนี้พี่มาปรึกษาคุณหมออะไรเรียบร้อยที่คลินิกเสร็จปุ๊บคุณหมอก็จะยกทีมกันไปที่โรงพยาบาลปิยเวชนะคะคือตอนเราหาข้อมูลแรกๆมันยังไม่ค่อยแบบมีที่รับผ่าหน้าอกออกขนาดนั้นนะคือส่วนใหญ่คนที่ไปผ่าก็คือจะเป็นทอมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเราแค่ต้องการแบบลดขนาดเฉยๆจริงๆพี่มาไปปรึกษามาหลายๆที่เลยแต่ว่าสาเหตุที่เลือกทำที่นี่เพราะว่าคุณหมอเขาเชี่ยวชาญมีแบบฝรั่งอะไรบินมาทำลดขนาดหน้าอกกับเขาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ที่อื่นๆที่พี่มาไปต่อมาเขาจะมีเรื่องแบบเรื่องท่อน้ำนมหรือเรื่องเส้นประสาทอะไรเงี้ยนิดนึงที่แบบอาจจะมีความเสี่ยงอะไรเงี้ยแต่ที่นี่เขาค่อนข้างมั่นใจว่าเขาทำได้พี่มาก็เลยมาผ่ากับที่นี่โอเคอันนี้คือคำถามที่คนถามเยอะมากอะแบบคือมีน้องๆที่อยากผ่าหน้าอกแล้วทักมาเรื่องราคาเยอะมากของพี่มาตอนพี่มาทำมันเกือบ200,000 บาทก็คือสูงมากราคาจริงๆแล้วการผ่าหน้าอกของแต่ละคนมันก็ราคาไม่เท่ากันเพราะว่าขนาดไม่เท่ากันปัญหาไม่เท่ากันอะไรเงี้ยของพี่ว่ามันผ่าค่อนข้างใหญ่มันอาจจะแบบอลังการนิดนึงมันก็เลยราคาค่อนข้างสูงแต่ว่าเนื่องจากการผ่าตัดลดขนาดหน้าอกมันค่อนข้างเป็นการผ่าตัดใหญ่เพราะว่าแผลมันเปิดใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นราคามันจะตกอยู่ที่ประมาณ100,000 ถึง 200,000 บาทอยู่แล้วเป็นปกติโอเคมาถึงตอนก่อนผ่าตัดพี่มาเตรียมตัวยังไงจริงๆแล้วครั้งแรกที่เราไปปรึกษาคุณหมอเลยเราหนักประมาณนั่นแหละ 7-80 ตอนนั้นคุณหมอแนะนำให้เราไปลดความอ้วนก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วการลดความอ้วนก็ทำให้ขนาดหน้าอกเราเล็กลงเหมือนกันพี่มาก็เลยไปจัดการลดความอ้วนมาจนเหลือประมาณ62-63คือขนาดลดแล้วอ่ะมันก็ยังใส่เสื้อในเท่าเดิมอยู่แบบไซส์เดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยขนาดเท่าเดิมเลยเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจไปปรึกษาคุณหมออีกรอบก่อนหน้าที่จะผ่าเราก็ต้องเตรียมร่างกายให้แข็งแรงเนาะมั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นโรคอะไรหรือไม่ได้ป่วยอะไรก่อนผ่าตัดเพราะว่ามันเป็นผ่าที่ค่อนข้างใหญ่การที่เราแบบร่างกายไม่แข็งแรงเข้าไปก็ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรหลังจากผ่าตัดเขาก็จะให้เรานอนในห้องนึงก่อนเป็นห้องพักฟื้นก่อนที่จะแบบไปห้องของเราอ่ะมันก็จะเป็นห้องแบบหลังผ่าตัดอ่ะซึ่งแบบโคตรหนาวเลยคือมันหนาวมากแล้วก็แบบขยับไม่ได้เมายาสลบบ้าบอหลังจากที่เขาเข็นเราออกมาแล้วนะคะเราก็จะมีท่อติดตัวมา2 อันเนาะเป็นท่อเดรนน้ำเหลืองใช่ก่อนที่เราจะกลับบ้านเขาก็จะดึงท่อออกแล้วอันนี้เป็น process ที่หลายๆคนน่าจะกลัวส่วนตัวแล้วพี่วารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเจ็บนะมันแบบมันหวัดเสียวมากกว่าแบบเฮ้ยมันออกมาจากร่างกายเราแต่ว่าไม่มีอะไรไม่น่ากลัวไม่เจ็บเลยตอนพักฟื้นพี่วานอนโรงพยาบาลแค่1 คืนเท่านั้นแล้วก็วันรุ่งขึ้นคุณหมอก็ปล่อยกลับบ้านเลยหลังจากนั้นประมาณ3 วันแรกหลังกลับไปอ่ะคือมันแบบเมายาสลบเบอร์แรงมากแล้วพอยาชามันเริ่มหายแล้วอ่ะพี่วาแบบเจ็บมากอยู่ประมาณ3 วันก็คือพยายามแบบตื่นขึ้นมากินข้าวแล้วก็กินยาแก้ปวดมันจะได้แบบหลับไปหลับตื่นหลับตื่นอยู่ประมาณ3 วันหลังจากนั้นวันที่4มันก็ค่อนข้างดีขึ้นแล้วก็โอเคแล้วระหว่างที่เราพักฟื้นเองอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณหมอเขาจะให้เซตทำแผลมาเราก็จะต้องเช็ดเหล่าบรรดาคราบทั้งหลายคุณหมอเขาก็จะให้ยาทาแบบ
แก้เป็นรอยมาอะไรอย่างนี้ตอนแรกๆที่ออกมาจากห้องผ่าตัดเขาก็จะเอาผ้าแบบผ้าก๊อตพันไม่ใช่ผ้าก๊อตดิผ้าอะไรวะแบบแบนเดจอะที่เป็นเส้นยาวๆอะพันรอบหน้าอกเราอะเสร็จหลังจากนั้นประมาณ2-3 เดือนอะไรเงี้ยเราก็เริ่มใส่สปอร์ตบราได้มันจะได้ทำให้หน้าอกเราอยู่ทรงนะ Ladies and gentlemen, may I have your attention please as we go through the following safety instructions. มาถึงข้อควรระวังในการผ่าตัดอันนี้พี่ว่ารู้สึกว่าทุกคนควรจะรู้ไว้ก่อนที่เราจะผ่าตัดอันนี้เป็นปัญหาที่ไม่ใช่ปัญหาหรอกเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เราเจอหลังจากที่เราผ่าตัดแล้วเราอยากเอามาเล่าต่อเผื่อใครอยากผ่าจะได้แบบคิดถึงสิ่งนี้ด้วยก่อนผ่าอย่างแรกเลยคือเรื่องรอยนั่นเองทุกคนถามเรื่องรอยคือเราเป็นคีลอยด์อยู่แล้วเราจะเป็นคีลอยด์แบบเป็นสิวก็คือเป็นแผลตลอดเลยเพราะฉะนั้นผ่าครั้งนี้พี่ว่าก็ได้รอยมหาศาลมาเนาะอย่างที่เห็นนะคะทุกคนมันเป็นเหมือนตะขาบเลยพี่ว่าเคยถามคุณหมอนะเรื่องแบบเคสคนอื่นถ้าเกิดคนที่ไม่เป็นคีลอยด์แล้วก็แผลหายค่อนข้างง่ายมันจะไม่ค่อยขึ้นเป็นรอยเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่เป็นคีลอยด์หรือแผลหายยากแบบเป็นว่าก็มีสิทธิ์เป็นรอยแบบนี้ค่อนข้างเยอะก็ถ้าเกิดใครจะผ่าตัดแล้วกังวลเรื่องรอยมากๆลองตัดสินใจหาวิธีอื่นดูหรือว่าลองถามคุณหมอดูว่าเดี๋ยวนี้มันมีวิธีไหนที่สามารถทำให้รอยมันน้อยกว่านี้ได้ไหมอย่างที่2คือเรื่องทรงนั่นเองอันนี้สำคัญมากเพื่ออยากให้ทุกคนให้ความสนใจกับประเด็นนี้คือก่อนเราผ่าตัดจริงๆแล้วคุณหมอเขาบอกว่าให้เราอยู่ในน้ำหนักที่เราคิดว่าเราพอใจแล้วก็จะไม่ลงหรือขึ้นกว่านี้แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราน้ำหนักเปลี่ยนมันสามารถทำให้หน้าอกเรามันเปลี่ยนขนาดได้ถูกไหมหรือว่าเปลี่ยนทรงได้มันอาจจะไม่เหมือนเดิมทีนี้ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะลดน้ำหนักได้มากกว่านี้เพราะว่าจาก80มา60มันก็พีคแล้ว20กว่าโลเราก็คิดว่ามันก็คงเท่านี้แหละอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าลดลงมาอีกประมาณเกือบ10โลเพราะฉะนั้นหน้าอกเราจากที่แบบตอนแรกมันมีช่วงเนี้ยมันก็เลยหายไปหมดเลยค่ะทุกคน มันก็จะแบบไปกองอยู่ข้างล่างมันทำให้หน้าอกเราทรงค่อนข้างเสียนิดนึงมันก็จะแบบคล้อยๆนิดนึงมีโอกาสพี่มาก็อยากจะไปแก้มันอีกรอบนะเนื่องจากว่าน้ำหนักเราลงมาแล้วมันก็เลยกลายเป็นทรงที่มันไม่เหมือนตอนแรกๆตอนแรกๆที่ทำมาก็คือมันสวยมากเป็นทรงแบบฟูลโอเคเลยถ้าเกิดไม่อยากจะแก้ 2-3 รอบพี่มาก็แนะนำว่าให้อยู่ในน้ำหนักที่ตัวเองโอเคและคิดว่าจะไม่เปลี่ยนแล้วเราค่อยตัดสินใจที่จะไปผ่าหน้าอกดีกว่าเรื่องต่อไปก็คือเรื่องเส้นประสาทกับท่อน้ำนมนั่นเองคือถ้าเกิดเราไปทำในที่ที่เขาอาจจะไม่เชี่ยวชาญหรือว่าอะไรไม่ละเอียดอะไรเงี้ยมันมีสิทธิ์ที่เขาจะตัดท่อน้ำนมเราขาดได้ซึ่งมันทำให้เราไม่สามารถให้นมลูกได้ในอนาคตสำหรับคนที่อยากจะมีลูกแล้วก็เรื่องเส้นประสาทนั่นแหละถ้าเกิดว่าเขาไม่ละเอียดหรือว่าไปตัดโดนเส้นประสาทของเราค่อนข้างเยอะมันอาจจะทำให้เราไม่มีความรู้สึกในส่วนบนของเราถ้าเกิดในอนาคตพวกเธอมีแฟนเธออาจจะไม่อยากให้เกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ศึกษาดีๆนะจ๊ะก่อนที่จะเลือกคุณหมอโดยรวมแล้วพี่มาแฮปปี้กับการผ่าตัดรอบนี้มากมันเป็นการตัดสินใจที่พี่มาคิดว่าดีที่สุดในชีวิตแล้วคือหน้าอกมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรากังวลตลอดเวลาเราคิดถึงมันตลอดเวลาเลยมันทำให้เราเป็นคนไม่มั่นใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะคุยกับคนอื่นไม่กล้าทำอะไรที่เราอยากที่จะทำหลายๆคนชอบคิดว่าเฮ้ยเราเกิดมาแบบนี้เราก็ควรจะ appreciate ร่างกายของเราแต่พี่มาเห็นอีกแบบนึงว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรามีอยู่มันทำให้เราเครียดแล้วมันหยุดเราไม่ให้ทำในสิ่งที่เราอยากทำพี่หมอก็รู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้เป็นในทิศทางที่เราชอบแต่ก่อนจะกังวลบ่อยมากว่าเฮ้ยใส่เสื้อยืดแล้วมันโป๊หรือใส่นู่นใส่นี่แล้วมันโป๊ตอนนี้ก็คือจะไม่มีปัญหานั้นแล้วพี่หมอก็จะไม่กังวลแล้วเวลาใส่เสื้อแบบเนี้ยก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่เกินไปมันไม่ได้ใหญ่จนทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจดีใจมากการผ่าตัดมันค่อนข้างเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวพี่วาจะไปตอบเพราะว่าการผ่าตัดนี้มันไม่ค่อยมีคนทำเนาะพี่วาก็เชื่อว่ามันน่าจะหาในอินเทอร์เน็ตได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะพยายามตอบเท่าที่เรารู้หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะแบบพูดเรื่องนมตัวเองในคอมเมนต์หรือแบบให้ทุกคนได้รับรู้ไปทักไปมาใน Instagram หรือว่า Facebook ก็ได้เดี๋ยวเราจะไล่ตอบเนาะหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคือตอนเราจะผ่ามันไม่มีใครทำวิดีโอแบบนี้บอกเราเลยหรือแบบไปหาข้อมูลก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเราก็เลยเลือกที่จะทำวิดีโอนี้เพื่อที่จะแบบบอกทุกคนถึงประสบการณ์เราเผื่อใครตัดสินใจอยากจะไปผ่าหน้าอกจะได้มีความรู้เพิ่มมากขึ้นเนาะขอบคุณมากเลยที่มาดูวิดีโอในวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้า